คุณสมบัติสำคัญที่สุดและคุณสมบัติเดียวที่จะทำให้ท่านกล้าเผชิญหน้ากับชีวิตสิ่งนั้นคือวินัยครับ Self Discipline The Secret of Life Mastery นี่คือคอร์สเรียนที่จะทำให้ท่านได้บรรลุการสร้างวินัยชีวิตให้กับตัวเองเพราะทุกท่านรู้กันดีครับไม่ว่าท่านจะมีนิยามเป็นความสำเร็จในเรื่องอะไรท่านจะต้องพึ่งวินัยชีวิตและนี่คือสิ่งที่ท่านจะได้รับไปทั้งแผนการสร้างวินัยและก็รูปแบบการสร้างความสำเร็จที่เหมาะกับตัวตนของท่านมากที่สุดคอร์สนี้ครับเราจะจัดขึ้นในวันที่8และวันที่9กุมภาพันธ์เรียนทั้งสิ้น3ชั่วโมงท่านสามารถเรียนย้อนหลังได้และที่สำคัญครับการมีวินัยจะทำให้ท่านกล้าเผชิญหน้ากับความท้าทายในชีวิตและถ้าท่านมีสิ่งนี้ท่านจะไม่ประสบความสำเร็จได้อย่างไรจริงไหมครับและไว้เรามาเจอกันครับกับ Self Discipline The Secret of Life Mastery เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระต่อจากนี้ทุกท่านจะไม่กลายเป็นทาสของอารมณ์อีกเลยครับเราจะมาพูดถึงหนังสือ Control Your Mind and Master Your Feeling กันคุณผู้ฟังเคยเจอปัญหาชีวิตจากการไม่เท่าทันอารมณ์ไหมครับทุกท่านเคยตอบสนองบางอย่างด้วยอารมณ์ด้านลบโดยที่ไม่ทันตั้งตัวหรือไม่ทันยั้งคิดแล้วมันก็ทำให้ท่านเสียใจกับการตอบสนองนั้นเคยหรือไม่ครับและลองสังเกตดูดีๆครับปัญหาที่น่าปวดใจเกือบ 95% ในชีวิตก็มาจากการที่เราไม่รู้เท่าทันเจ้าสิ่งนี้แหละครับอารมณ์คำถามก็คือสิ่งนี้อยู่กับเรามาตั้งแต่เกิดมันมีมาก่อนที่เราจะเกิดด้วยซ้ำแต่ทำไมน้อยคนเหลือเกินที่จะเท่าทันอารมณ์ต่อจากนี้เราจะมาศึกษาเรื่องนี้กันจริงๆกันครับในเฟสแรกครับเราจะมาพูดถึงต้นเหตุปัญหาทางอารมณ์ครับผมจะขอนำเฟรมเวิร์กของ NLP นะครับจิตวิทยาสื่อประสาทมาเล่าให้ฟังว่าด้วยเรื่องของสภาวะด้านลบของมนุษย์ผมอยากให้คุณผู้ฟังจินตนาการถึงแม่น้ำสายหนึ่งครับแม่น้ำสายนั้นครับหากมันไม่มีอะไรมากั้นน้ำมันก็จะไหลโฟลว์สัญลักษณ์หรือสภาวะนั้นก็คือการที่เรามีความสุขทุกอย่างราบรื่นไหลไปอย่างไม่มีอะไรติดขัดจนกระทั่งครับแม่น้ำสายนั้นอยู่ดีๆก็มีก้อนหินผุดขึ้นมาก้อนแล้วก้อนเล่าพอก้อนหินมันผุดขึ้นมาสายน้ำก็เดินทางแบบติดๆขัดๆไหลอย่างไม่ราบรื่นถูกต้องไหมครับก้อนหินเหล่านั้นแหละครับเปรียบเสมือนสภาวะด้านลบที่ทำให้เราไม่เท่าทันอารมณ์หรือไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ในสภาวะเหล่านั้นครับก้อนหินเหล่านั้นจะมีอยู่4ประเภทสิ่งนี้คือ four rocks ครับก้อนหินก้อนที่1ก็คือ negative thought การคิดลบการคิดอะไรที่มันบั่นทอนความรู้สึกตัวเองการคิดกังวลกับอดีตการคิดกลัวอนาคตความคิดทั้งหมดเลยครับก้อนหินประเภทที่2ก็คือ negative emotion ความรู้สึกลบครับก้อนหินความคิดกับก้อนหินอารมณ์เชื่อมโยงกันครับเมื่อเรามีความคิดลบเราก็จะมีอารมณ์ลบและเมื่ออารมณ์ลบนั้นพุ่งพล่านขึ้นเราก็จะคิดลบหนักกว่าเดิมก้อนหินทั้ง2ก้อนนี้จึงเชื่อมโยงซึ่งกันและกันก้อนหินก้อนที่3ครับคือ internal conflict ความย้อนแย้งในตัวเองย้อนแย้งในการตัดสินใจจนทำให้เกิดความกังวลลังเลสงสัยในการมีชีวิตในการใช้ชีวิตสิ่งนี้คือ internal conflict ครับ internal ก็คือภายใน conflict ก็คือความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นหลายคนมีความทุกข์กับชีวิตมากเพราะเจ้าหินก้อนนี้นะครับและก้อนหินก้อนที่4ก็คือ limiting belief ครับความเชื่อที่จำกัดตัวเองเราเชื่อว่าถ้าเราเกิดมาแบบนี้เราก็จะไปได้แค่นี้เราเชื่อว่าถ้าเราไม่มีพรสวรรค์เราก็จะเป็นได้แค่คนธรรมดาความเชื่อเหล่านั้นแหละครับก็คือก้อนหินอีกก้อนหนึ่งและต่อไปนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองทบทวนตัวเองนะครับหากชีวิตของท่านที่กำลังดำเนินอยู่ในทุกวันนี้เปรียบเสมือนสายน้ำที่กำลังไหลคุณผู้ฟังคิดว่าทุกวันนี้ตัวเองกำลังเจอก้อนหินประเภทไหนมากที่สุดครับถ้าเจอแล้วช่วยคอมเมนต์บอกทีครับเพราะผมเชื่อว่าบางท่านอาจจะยังไม่รู้ตัวและถ้าเห็นตัวอย่างแล้วเขาอาจจะรู้สึกว่าเขามีเพื่อน
อย่างน้อยเขาก็ยังสามารถยกระดับตัวเองได้ไม่ฉะนั้นก็คงไม่มาฟังคลิปนี้หรอกถูกต้องไหมครับถ้าทุกท่านนึกออกแล้วอยากเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ฟังในห้องนี้คอมเมนต์ได้เลยครับว่าท่านกำลังเจอหินก้อนไหนอย่างไรเอาล่ะครับทุกท่านได้เข้าใจถึงต้นเหตุปัญหาทางอารมณ์หรือสภาวะด้านลบของการเป็นคนแล้วนะครับและสิ่งที่ผมอาจจะบอกให้เราสบายใจได้หน่อยก็คือเป็นเรื่องปกติครับสายน้ำแห่งชีวิตของมนุษย์ทุกคนล้วนมีก้อนหินบางก้อนผุดขึ้นมาอยู่ผมเองก็มีครับอยู่ที่ว่าเราจะยอมรับหรือเปล่าว่าเรามีถ้าเรายอมรับว่าเรามีเราก็แค่มาแก้ค่อยๆกระเทาะหินเหล่านั้นให้มันหลุดออกไปจากสายน้ำแล้วชีวิตของเราก็จะโฟลว์ขึ้นจบครับเรื่องของก้อนหิน4ก้อนเอาล่ะครับเรามาดูข้อที่2กันความเครียดผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งครับว่ามนุษย์ในศตวรรษที่21เราเจอความเครียดในช่วงระยะเวลาที่มันนานขึ้นเรากำลังเครียดกับสิ่งที่มันจะเกิดแต่มันก็ยังไม่เกิดสักทีและความเครียดนั้นมันก็ยังอยู่ไปเรื่อยๆระยะเวลามันนานมากขึ้นนั่นแหละครับคือปัญหาที่เรากำลังเผชิญอยู่คุณผู้ฟังมีความเครียดอะไรที่รู้สึกว่าใช้ชีวิตได้อย่างไม่สบายใจมีไหมครับถ้ามีก็คือเข้าใจเลยครับคำถามก็คือความเครียดจริงๆแล้วมันดีหรือมันแย่กันแน่เรามาทำความเข้าใจบริบทโลกปัจจุบันกันก่อนครับความเครียดทุกวันนี้คือรูปแบบเดิมกับเมื่อหลายหมื่นปีที่แล้วแต่เราวิวัฒนาการมาไกลและเร็วมากแต่รูปแบบความเครียดมันยังเหมือนเดิมยกตัวอย่างครับย้อนกลับไปหมื่นปีที่แล้วครับเรากลัวในการขาดแคลนอาหารเพราะมันส่งผลถึงความเป็นความตายเรากลัวนักล่าเรากลัวสิ่งที่มันอาจจะส่งผลกับชีวิตแต่ทุกวันนี้เรามาลองดูกันดีๆครับชีวิตเราปลอดภัยกว่าเมื่อหมื่นปีที่แล้วมากจริงหรือไม่จริงครับไม่มีใครมาล่าเราโอกาสที่เราจะอดตายเลยมันน้อยมากหากท่านกำลังฟังคลิปนี้เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้แสดงว่าท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่โอกาสน้อยมากที่จะอดตายครับแต่ความเครียดครับเจ้า worry detector นั้นมันยังอยู่มันก็เลยจะไปหาบางสิ่งบางอย่างมาจับอาจจะเป็นเรื่องการเงินความยุ่งเหยิงในชีวิตหรือการถูกวิพากษ์วิจารณ์จากผู้อื่นทั้งที่มันอาจจะไม่ได้ส่งผลถึงความเป็นความตายแต่มันก็อาจจะทำให้เราเครียดทั้งที่ความจริงแล้วเราไม่ต้องเครียดก็ได้ดังนั้นขอให้เข้าใจครับความเครียดที่เรากำลังเจอทุกวันนี้คือสิ่งที่ยังไม่ถูกวิวัฒนาการมาจากหมื่นปีที่แล้วขอให้เข้าใจไว้ก่อนครับเราไม่ใช่ความเครียดของเราหากเรากำลังเจอความเครียดในทุกวันนี้โลกไม่ได้จะแตกครับเราไม่ได้จะตายเราแค่ไม่สบายใจและต้องเรียนรู้ที่จะจัดการกับมันและลองสังเกตดูครับความเครียดที่กำลังเกิดขึ้นนั้นต้นเหตุมาจากก้อนหินก้อนไหนคิดลบรู้สึกลบย้อนแย้งหรือความเชื่อที่จำกัดศักยภาพของตัวเราเองดังนั้นคำตอบก็คือความเครียดมันก็เป็นในแบบที่มันเป็นครับไม่ได้ดีไม่ได้แย่เราต่างหากมีมุมมองกับมันอย่างไรจบเรื่องของเฟสที่1ครับต่อไปนี้คุณผู้ฟังเริ่มเข้าใจที่มาที่ไปของอารมณ์และก็ความเครียดในชีวิตแล้วนะครับเฟสที่2ทำไมเรายังถึงเป็นทาสของอารมณ์อยู่บ่อยครั้ง Why we still be slave of emotion ถึงแม้เราจะเข้าใจเรื่องของการควบคุมอารมณ์การจัดการระบบสัญชาตญาณและเหตุผลแต่เชื่อเถอะครับบางครั้งชีวิตก็จะเล่นตลกส่งบทเรียนบางอย่างที่ทำให้เราสูญเสียการควบคุมตัวเองมาอกหักผิดหวังตกงานถูกวิพากษ์วิจารณ์ล้มละลายเจ๊งเหตุการณ์เหล่านี้ต่อให้ใจจะแข็งแกร่งขนาดไหนมันก็จะมีซุดลงไปบ้างนิดนึงแหละครับแต่เพราะอะไรเรายังถึงเจอปัญหาแบบนี้อยู่ผมขอยกตัวอย่างแล้วกันครับหนึ่งในสถานการณ์ที่จะมีผลกับอารมณ์ของมนุษย์มากที่สุดก็คืออกหักครับอกหักหรือผิดหวังในเรื่องของความสัมพันธ์เชิงความรักแล้วกันครับเชิงแบบลึกซึ้งคุณผู้ฟังยังจำโมเมนต์ตอนที่ตัวเองอกหักได้ไหมครับ
เรากำลังคบหากับคนนี้อยู่แต่กระทั่งก็มีเหตุการณ์บางอย่างทำให้เราสองคนไปต่อด้วยกันไม่ได้และเราก็รู้สึกเลยว่าช่วงเวลา1 วัน2 วัน3 วันแรกมันเจ็บปวดเหลือเกินทั้งที่ความเป็นจริงแล้วไม่มีเขาเราก็อยู่ได้คุณผู้ฟังว่าจริงหรือไม่จริงครับถูกต้องไหมครับจริงๆแล้วเราอยู่คนเดียวได้โดยไม่มีเขาแต่อะไรกันเล่าในสมองของเราถึงทำให้เรารู้สึกว่าการสูญเสียเขาไปมันเจ็บปวดมันทรมานอยากจะกลับไปหาเขาเหลือเกินอะไรกันที่ขับเคลื่อนความรู้สึกเหล่านี้อยู่คำตอบสั้นๆครับสมองครับสมองและสัญชาตญาณถ้าในแง่ของความสัมพันธ์เชิงความรักนะครับการสูญเสียคนสำคัญสักคนไปก็อาจหมายถึงข้อจำกัดในการสืบสานเผ่าพันธุ์และสมองของเราก็ยังมีบางส่วนครับที่ยังวิวัฒนาการมาไม่ทันสมองก็เลยเฮ้ยถ้าคนคนนี้ไปโอกาสที่เราจะสืบสานเผ่าพันธุ์มันน้อยลงดังนั้นทำให้ตัวเองกลัวดีกว่าก็นั่นแหละครับ1 สัปดาห์ก็ต้องอยู่ทำใจอยู่อย่างนั้นแหละครับแต่เมื่อเวลาผ่านไปสมองก็จะค่อยๆปรับตัวโอเคขนาดทำให้กลัวแล้วแต่ไอ้เจ้านายคนนี้ก็ยังเหมือนจะทนได้งั้นไม่ส่งสัญญาณความกลัวและปล่อยไปดีกว่าเวลานั่นเองและในอีกบริบทหนึ่งครับการมีเงินไม่พอใช้มันก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถกระตุ้นให้สมองหลั่งสารเคมีแห่งความกลัวได้การไม่มีเงินทุกวันนี้สมองเริ่มเข้าใจแล้วครับถ้าเราไม่มีเงินก็เท่ากับอำนาจในการจับจ่ายใช้สอยลดน้อยลงอำนาจในการจับจ่ายใช้สอยลดน้อยลงมันก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าเราจะมีทุนในการซื้ออาหารน้อยลงและถ้าเราซื้ออาหารน้อยลงเราก็จะอดตายการอดตายคือสิ่งที่สมองกลัวมากครับดังนั้นมันมาเชื่อมกับการไม่มีเงินเมื่อเรามีเงินน้อยหรือมีเงินไม่พอสิ้นเดือนสมองก็จะส่งสัญญาณว่าเฮ้ยไม่ได้การแล้วเจ้านายคนนี้มีเงินไม่พอส่งสัญญาณความกลัวไปให้หน่อยดีกว่าจะได้กระตือรือร้นมากขึ้นแต่ผลลัพธ์ก็คือเรามักจะกังวลเรื่องของการเงินมากกว่าความเป็นจริงแต่เพราะอะไรครับสมองครับดังนั้นเรื่องของโครงสร้างของสมองจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับหากเราต้องการที่จะเข้าใจการควบคุมอารมณ์ตัวเองสมองจะแบ่งออกมาเป็น3 ส่วนครับ1คือ reptilian 2 limbic หรือ midbrain และ3คือ neocortex ผมจะรวบรวมออกมาให้เหลือเพียงแค่2 ก้อนครับ reptilian กับ limbic ครับคือสมองส่วนสัญชาตญาณและเหตุผลรวมออกมาได้เป็นระบบที่1ระบบการคิดเร็วนั่นเองส่วน neocortex ครับหรือสมองยุคใหม่เป็นสมองที่มนุษย์วิวัฒนาการมาไกลมากคิดเกี่ยวกับเรื่องเหตุผลตรรกะการคำนวณและการเท่าทันตัวเองสิ่งนี้แหละครับคือสิ่งที่ neocortex ทำได้ดีมาก system 2ครับระบบการคิดระบบที่2เพียงเราเข้าใจโครงสร้างสมองนี้เราก็จะเริ่มเห็นแล้วครับว่าเพราะอะไรอารมณ์ถึงอยู่เหนือเหตุผลreptilian กับ limbic ครับคือส่วนสมองที่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกประเภทมีครับรวมไปถึงสัตว์เลื้อยคลานบางประเภทด้วยนะครับส่วนใหญ่จะมีครับแต่สัตว์เซลล์เดียวอาจจะยังไม่มี reptilian กับ limbic ครับเกิดมาก่อนทรงพลังมากกว่าเก่าเกมกว่าและที่สำคัญวิวัฒนาการมานานมากในขณะที่ neocortex ครับเป็นน้องใหม่ครับเกิดได้ไม่นานแถมยังมีรุ่นพี่อีกตั้ง2 คนที่ชื่อว่า reptilian กับ limbic คอยปกครองอยู่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับว่าทำไมมนุษย์ส่วนใหญ่ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลแทบจะบอกว่าทุกคนจริงๆก็ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลแทบทั้งนั้นครับจึงสรุปได้ครับช่วงเวลาที่เราเครียดกลัวหิวหรือกำลังรู้สึกไม่ดีสมองระบบที่1มักจะเข้ามาแทนที่ระบบที่2ครับเพราะระบบที่2ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องเหตุผลการคิดเชิงตรรกะใช้พลังงานเยอะสมองไม่ชอบอะไรที่ใช้พลังงานเยอะเขาจะค่อยๆประหยัดพลังงานลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งเริ่มเปลี่ยนมาใช้ระบบที่1แล้วเราก็จะเริ่มใช้อารมณ์แล้วนั่นเองทีนี้เมื่อคุณผู้ฟังกำลังเริ่มรู้สึกตัวแล้วว่ากำลังใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลมาดูข้อต่อไปครับข้อแรก how to reduce overthinking ทำอย่างไรเราถึงจะลดปริมาณการคิดหรือการคิดมากของตัวเองข้อที่1มองภาพให้ใหญ่ครับหรือจะมองภาพระยะยาวก็ได้สมมุติครับผ
ผมขออนุญาตให้คุณผู้ฟังเลือกเรื่องราวชีวิตหรือปัญหาชีวิตที่ตัวเองไม่สบายใจมาสักเรื่องครับแล้วก็คิดอยู่ในหัวได้เลยครับเดี๋ยวผมจะมีชุดคำถามหนึ่งให้ท่านคิดต่อเลือกมาได้เลยครับเอาล่ะครับสมมุติว่าคุณผู้ฟังเลือกปัญหามาได้1อย่างแล้วนะครับทีนี้ขอให้คิดตามคำถามต่อไปนี้ครับหากมองไปอีก10ปีข้างหน้าเมื่อคุณมองย้อนกลับมาปัญหานี้มันจะยังเป็นอุปสรรคในชีวิตของท่านอยู่หรือไม่ครับนี่แหละครับคือการมองภาพกว้างเราจะเริ่มเปลี่ยนมาใช้ระบบที่2แทนระบบที่1แล้วและเราจะควบคุมอารมณ์ได้มากขึ้นนั่นเองเราจะคิดมากน้อยลงครับถึงแม้มันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยก็ตามแต่เราจะเริ่มเห็นโอกาสและความเป็นไปได้มากขึ้นข้อที่2 trust the unknown ครับถ้าให้พูดภาษาง่ายๆเลยก็คืออยู่กับปัจจุบันให้เป็นครับอันนี้คืออีกสาเหตุหนึ่งครับว่าทำไมการอยู่กับปัจจุบันน้อยคนหรือคนส่วนน้อยที่จะทำมนุษย์โครงสร้างสมองจะชอบหาอะไรไปยึดติดครับอดีตความกังวลความเสียดายหรือประสบการณ์ความสำเร็จในอดีตอนาคตความเป็นไปได้ที่อาจจะเกิดขึ้นเราอยากจะควบคุมบางอย่างเพื่อให้อนาคตเป็นไปตามที่เราคาดฝันสมองชอบที่จะหาอะไรยึดติดชอบอะไรที่มันแน่นอนและคาดการได้ในขณะที่ปัจจุบันครับคุณผู้ฟังลองอยู่กับปัจจุบันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านทำตามนี้ขอให้คุณผู้ฟังเอามือมาไว้ตรงหน้าตัวเองเลยครับและผมขอให้ทุกท่านจ้องมองมือนั้นนะครับนี่คือมือที่มีการวิวัฒนาการมานับหมื่นนับแสนปีมีทั้งเซลล์ของคุณพ่อคุณแม่เรารวมไปถึงบรรพบุรุษที่อาจจะไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้วและมือนี้ที่ท่านกำลังเห็นอยู่ครับคือภาพสะท้อนของประวัติศาสตร์ของโลกและจักรวาลนะครับสังเกตมือนั้นหน่อยครับเราอยู่กับมันมาทั้งชีวิตแล้วแต่เราเคยสังเกตมันจริงๆจังๆบ้างแล้วหรือยังครับเอาล่ะครับทุกท่านวางมือลงได้ครับคลายออกจากภวังค์ได้เลยหากลองสังเกตดูครับเมื่อกี้เวลาที่เรากำลังมองมือตัวเองเราไม่ได้อยู่กับความกังวลเราไม่ได้อยู่กับอดีตเราไม่ได้อยู่กับอนาคตเราแค่อยู่กับมือตรงหน้าเราเมื่อกี้ก็คือหนึ่งในรูปแบบการอยู่กับปัจจุบันครับและพอเราอยู่กับปัจจุบันเราลืมอดีตเราไม่สนอนาคตความแน่นอนก็กลายเป็นความไม่แน่นอนทั้งหมดเลยครับเราคาดเดาอะไรไม่ได้เลยและคุณผู้ฟังใช่ไหมครับการอยู่กับปัจจุบันเมื่อกี้แหละครับคือสภาวะที่ทรงพลังมากที่จะทำให้ท่านกลับมาเป็นนายเหนืออารมณ์ตัวเองมันคือการเชื่อมั่นในความไม่รู้นั่นเองครับทีนี้เวลาเครียดหรืกำลังกังวลหยิบมือมาแล้วก็ดูได้เลยครับเพราะผมได้แองเกอร์ไปแล้วเมื่อกี้เอาล่ะครับต่อไปครับชุดความคิดที่3ที่จะทำให้เราเป็นนายเหนืออารมณ์ก็คือ proactive mindset ครับ proactive mindset คือทัศนคติการใช้ชีวิตในเชิงรุกครับไม่ใช่การตกเป็นเหยื่อเลือกที่จะเป็นผู้เล่นนั่นเองคนที่มี proactive mindset ครับดูได้ง่ายๆเลยเวลาเขาเจอปัญหาหรืออุปสรรคในชีวิตเขาจะไม่บ่นเขาจะไม่โทษคนนั้นคนนี้เขาจะไม่โทษเจ้านายเขาจะไม่โทษประเทศเขาจะไม่โทษเศรษฐกิจเขาจะมองหาโอกาสมองหาความเป็นไปได้หรือตั้งคำถามว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างเพื่อที่จะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นกว่าเดิมนี่คือสิ่งที่คน proactive จะทำครับคำถามก็คือเรากำลังเป็น proactive หรือ reactive ครับตรงนี้น่าสนใจมากครับเพราะสุดท้ายแล้วคนสำเร็จ 100% ทุกคนครับจะอยู่ฝั่ง proactive หมดเลย
เพียงเท่านี้เราก็เริ่มกลับมาควบคุมชีวิตแล้วกลับมาควบคุมตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งระบบที่2เริ่มมาแทนที่ระบบที่1แล้วนั่นเองและต่อไปครับวิธีสุดท้ายที่คุณผู้ฟังสามารถทำได้แล้วมันจะลดระดับความเครียดความกังวลได้มหาศาล observe ครับจำลองว่าท่านเป็นบุคคลที่3และกำลังมองเห็นตัวท่านเผชิญหน้ากับความเครียดหรือความวิตกกังวลอยู่ผมขอให้คุณผู้ฟังเข้าภวังค์สักครู่หนึ่งจะได้ไหมครับและถ้าเป็นไปได้ครับขออนุญาตทุกท่านจินตนาการในสิ่งที่ผมพูดต่อไปนี้นะครับท่านจะหลับตาหรือลืมตาก็ได้เลยครับขอให้จินตนาการครับว่าตอนนี้ตัวท่านกำลังเป็นนกตัวหนึ่งที่กำลังบินขึ้นสู่ท้องฟ้าไปเรื่อยๆแล้วท่านก็ก้มลงมามองเห็นตัวท่านเองกำลังทำอะไรสักอย่างอยู่มองเขาให้ชัดขึ้นกว่าเดิมครับจ้องไปที่หัวและใบหน้าของเขาให้หน่อยครับเขากำลังทำอะไรอยู่ครับเขากำลังกังวลหรือมีความสุขอยู่หรือเปล่าครับตอนนี้ช่วยดูให้หน่อยครับคลายจากภวังค์ได้เลยครับนี่คือการจำลองบุคคลที่3ครับมันจะทำให้เรามีสติแล้วเอาชนะระบบที่1หรือเอาชนะอารมณ์ได้มากขึ้นเปลี่ยนเป็น third person หรือ bird eye views นั่นเองเพียงเท่านี้แหละครับเราก็รับมือกับอารมณ์ได้ดีมากขึ้นแล้วจบเอพิโซดแรกของหนังสือเล่มนี้แล้วกันนะครับผมอยากให้คุณผู้ฟังเอาไปลองทำเพราะสุดท้ายแล้วปัญหาทั้งหมดของเรามันก็มาจากตัวเราเองเนี่ยแหละครับและลองคิดดูสิครับหากเราควบคุมตัวเองหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งอารมณ์ของเราเองหากเราควบคุมสิ่งนี้ได้เราจะไปได้ไกลขนาดไหนครับน่าคิดมากเลยและนี่ก็คือครึ่งแรกจากหนังสือเล่มนี้นะครับไว้เรามาต่อกันในเอพิโซดหน้าหรือถ้าคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้ลึกซึ้งกว่านี้ครับคุณผู้ฟังสามารถเรียนรู้ได้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์ของพวกเราครับเรามีทั้งตำราความสำเร็จตำราการพัฒนาตัวเอง The Golden Path รวมไปถึง The Human Nature หากท่านเป็นคนที่ต้องการเนื้อหาเข้มๆมีเฟรมเวิร์กสามารถลงมือทำได้ทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้ผ่าน www.thelibrarylearn.com นะครับเรามี e-book summary ให้ทุกท่านสามารถอ่านได้ด้วยและเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทางผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวสิงห์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ